สยามหรือสยามดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีปราสาทหินที่สวยงามเต็มไปด้วยประติมากรรมงานแกะสลักมีมากมายบนแผ่นดินสยามและในผืนดินประเทศราษฎร์ก่อนเกิดรัฐชาตินับตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันคำว่าขอมมีหลายคนเชื่อว่านั้นคือชนชาติเขมรแต่ความจริงแล้วคำว่าขอมคือคำนิยามที่กลุ่มคนทางเหนือใช้เรียกกลุ่มคนที่นับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่อยู่ทางล่างคือคนที่อยู่แถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาในเมืองละโวลงไปทางใต้ขอมเจ็กแขกแกวหม่องยวนกินคำเหล่านี้ไม่ได้หมายถึงกลุ่มชาติพันธุ์เป็นเพียงคำนิยามของกลุ่มคนในอดีตที่ใช้เรียกคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่มีลักษณะแตกต่างทางวัฒนธรรมของพวกตนในอดีตสุวรรณภูมิเป็นชื่อเรียกดินแดนในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ใช่เป็นรัฐสุวรรณภูมิแต่เป็นชุมชนยุคก่อนประวัติศาสตร์ของประเทศไทยระบบการปกครองแบบเทวราชาเกิดขึ้นเกิดรัฐหัวเมืองต่างๆหรืออาณาจักรต่างๆมากมายบางเมืองบางรัฐก็ล่มสลายไม่ได้สืบเนื่องจนถึงปัจจุบันบางเมืองบางรัฐถูกรัฐอื่นผนวกเข้ารวมกับรัฐอื่นมาเป็นประเทศในปัจจุบันรัฐใหญ่ๆที่รวบเมืองต่างๆเข้าไว้ด้วยกันก่อนเกิดรัฐรวมชาติเช่นอาณาจักรมอญอาณาจักรฟูนันอาณาจักรตามพรลิงอาณาจักรเจนละอาณาจักรศรีวิชัยอาณาจักรจามป่าภายในอาณาจักรเหล่านี้ก็ประกอบไปด้วยรัฐหัวเมืองต่างๆรัฐต่างๆเหล่านี้ก็สืบเนื่องมาจนเป็นประเทศต่างๆในปัจจุบันได้แก่ไทยลาวพม่ากัมพูชาเวียดนามมาเลเซียและอินโดนีเซียฉะนั้นการที่ว่าคนไทยอพยพจากจีนมายังดินแดนสุวรรณภูมินั้นไม่เป็นความจริงเป็นเรื่องโกหกสร้างขึ้นมาเพื่อแย่งชิงอำนาจความเป็นใหญ่กันเองเสียมากกว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเจริญรุ่งเรืองในชมพูทวีปก่อนจะมาเป็นชื่อประเทศอินเดียในปัจจุบันมีมาก่อนพุทธกาลและพิธีกรรมแบบพราหมณ์ก็ยังสืบทอดใช้กันมาจนถึงปัจจุบันยังมีการใช้หมอพื้นบ้านทำพิธีกรรมต่างๆกันอยู่เช่นแต่งงานการบวชการรับขวัญงานมงคลต่างๆศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นได้เจริญรุ่งเรืองมาก่อนทุกศาสนาและได้ขยายอิทธิพลออกไปทั่วทวีปในเอเชียภาษาเขียนในยุคนั้นก็คือภาษาบาลีสันสกฤตมีค้นพบจารึกมากมายในดินแดนสุวรรณภูมิที่ใช้ภาษาบาลีสันสกฤตบันทึกเรื่องราวต่างๆเอาไว้ขอมคือกลุ่มคนที่รับความเชื่อเรื่องเทวราชาโดยเชื่อว่าพระมหากษัตริย์คือส่วนหนึ่งของพระอิศวรลัทธิไสยวนิกายหรือพระวิษณุลัทธิไวยพนิกายจึงต้องสร้างปราสาทเพื่อเป็นที่สถิตของเทพเจ้าและเมื่อกษัตริย์สิ้นพระชนม์วิญญาณของพระองค์ก็จะเสด็จไปรวมกับเทพเจ้าที่พระองค์สร้างไว้มีการสร้างปราสาทหินมากมายในสุวรรณภูมิสมัยนั้นมีสำนักเปิดสอนพระเวทมากมายโดยมีพราหมณ์เป็นเจ้าสำนักและเรียกการเรียนการสอนนั้นว่าพระเวทโดยมีความเชื่อว่าเทพเจ้าที่มีอำนาจสูงสุดก็คือพระศิวะที่มอบประทานเทพเจ้าต่างๆขึ้นมาดังนั้นภาพแกะสลักหินที่สวยงามในปราสาทต่างๆของพราหมณ์ฮินดูก็คือสำนักของพระเวทที่เป็นสถานที่เปิดสอนเรียนรู้ของศิลปศาสตร์ต่างๆในอดีตและภาพประติมากรรมแกะสลักในปราสาทก็พูดถึงพระศิวะเจ้าและการยกพลไปรบในสมัยที่ทรงอวตารมาเป็นพระมหากษัตริย์บนโลกมนุษย์มีก่อนพุทธกาลศาสนาพราหมณ์ฮินดูนั้นได้เจริญรุ่งเรืองมาก่อนทุกศาสนาจนถึงยุคทรวดีที่คนแถบนี้หันมานับถือพุทธศาสนากฎข้อห้ามของพราหมณ์ฮินดูมีการแยกชั้นวรรณะกันอย่างชัดเจนมีมายาวนานตั้งแต่อดีตการถวายทาสให้เป็นที่รับใช้ดูแลวัดปรนนิบัติพระนักบวชเป็นที่นิยมใช้กันในสมัยโบราณมีบันทึกจารึกไว้มากมายที่เขียนไว้ชัดเจนถึงการบริจาคทาสทำบุญมีคนกลุ่มใดบ้างที่ถูกนำมาเป็นทาสถวายทำบุญให้ไปรับใช้ดูแลวัดปรนนิบัติพระนักบวชเชื่อว่าหลายคนคงจะได้อ่านได้รู้กันบ้างจากจารึกต่างๆที่นักโบราณคดีเขาค้นพบแม้แต่คำสาปแช่งต่อผู้คิดคดทรยศแผ่นดินก็ยังมีจารึกคำไว้ในหลักหินอาณาจักรขอมยุคพระเจ้าชัยวรมันไม่ใช่ชนชาติเขมรเพราะระบบการปกครองสมัยนั้นยังเป็นระบบกษัตริย์เจ้าเหนือหัวคุมเจ้าเมืองในอดีตมีกลุ่มคนมากมายเป็นร้อยเป็นพันเมืองเชื่อมโยงเข้าด้วยกันเมืองเล็กๆอยู่ในแคว้นใหญ่ระบบชนชั้นปกครองอยู่ในสายเครือญาติระบบวรรณะมีการเกี่ยวข้องกับการปกครองการปรับเปลี่ยนแผ่นดินเป็นธรรมเนียมที่ต้องทำตามฐานะดันดอนศักดิ์หลังจากการสิ้นพระชนม์ของกษัตริย์องค์เก่าเข้าสู่พระองค์ใหม่มีการปรับเปลี่ยนแผ่นดินจัดลำดับตามความอาวุโสในเครือญาติจากเมืองต่างๆในแคว้นคัดเลือกขึ้นมาดำรงตำแหน่งกษัตริย์องค์ใหม่บุตรของกษัตริย์องค์เก่าที่สิ้นพระชนม์ก็ขึ้นมาเป็นเจ้าเมืองต่อจากผู้เป็นพ่อตามหลักการปกครองสมมุติเทพเทวราชาภาพก่อสลักจารึกกองทัพทหารที่นครวัดมีมากกว่า20กองทัพเรียงลำดับตามฐานะดันดอนศักดิ์กองทัพเหล่านั้นคือเครือญาติพระเจ้าชัยวรมันนักโบราณคดีหลายคนรู้ดีแต่บางคนเขาไม่พูดเชื่อว่าบรรพชนของกษัตริย์ราชวงศ์มหิธรปุระนั้นอยู่ที่เมืองพิมายจึงมีการสร้างปราสาทเรียงรายตลอดเส้นทางราชมังคาเป็นอโรคยสารโดยมีสุขตะไลเป็นศูนย์กลางของอโรคยสารพระเจ้าชัยวัณที่7เปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธส่วนเมืองเขมรนั้นก็เป็นเมืองเล็กๆอยู่ภายใต้การปกครองอาณาจักรเจนละ
เช่นเดียวกับชาวกุ้ยหรือที่หลายคนเรียกว่าชาวสวยพวกเขาก็มีบ้านเมืองเป็นของตนเองอยู่ในภายใต้เจนละเช่นกันชาวเขมรได้ขึ้นมามีอำนาจในเมืองกัมโพดหรือเมืองกัมมุดก็เพราะการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกลาวแดงหรือพวกอ้ายเหลียวได้มีอำนาจก็เพราะการล่าอาณานิคมของชาติตะวันตกเช่นกันหากชาติตะวันตกไม่เข้ามาล่าอาณานิคมระบบการปกครองก็อาจจะอยู่ในระบบเครือญาติเช่นเคยและการแย่งชิงอำนาจกันเองในเครือญาติชนชั้นปกครองก็อาจจะยังมีเหมือนเดิมเช่นกันเขมรทาสรับใช้ที่มีชื่อในจารึกการนำคนเขมรไปบริจาคทำบุญและมีความเชื่อว่าเป็นชนชาติทาสที่ถูกต้อนมาเป็นคนรับใช้พวกไพร่ที่มีหน้าที่ทำนาตัดฟืนและขนเสบียงทำไมเขมรยุคปัจจุบันถึงไม่ได้มีความรู้ด้านประวัติศาสตร์ของพราหมณ์ฮินดูและไม่มีช่างแกะสลักที่เข้าใจถึงงานแกะบนปราสาทหินที่เก่าแก่และไม่มีวัฒนธรรมเป็นของตนเองซึ่งแตกต่างจากชาวสยามหรือสยามที่มีประวัติศาสตร์ชนชั้นสืบทอดอำนาจกันมาตั้งแต่ยุคอาณาจักรโบราณชาวสยามหรือสยามประเทศเข้าใจในวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ของพราหมณ์ฮินดูเป็นอย่างดีทั้งงานประติมากรรมการแกะสลักภาพวาดภาษาและความเชื่อจากอดีตจนมาถึงยุคปัจจุบันเอกสารของอินเดียโบราณมีการกล่าวถึงสุวรรณภูมิเมื่อ 2,000 ปีมาแล้วเริ่มมีการค้าจากตะวันออกกลางเปอร์เซียผ่านอินเดียและศาสนาวัฒนธรรมจากอินเดียมาสู่ดินแดนที่เรียกว่าสุวรรณภูมิสุวรรณภูมิเป็นชื่อเรียกดินแดนในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไม่ได้เป็นรัฐสุวรรณภูมิแต่มีชุมชนยุคก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทยต่อมามีระบบการปกครองแบบรัฐหัวเมืองหรืออาณาจักรขึ้นในแดนสุวรรณภูมิบางเมืองบางรัฐก็ล่มสลายไม่ได้สืบเนื่องจนถึงปัจจุบันบางเมืองบางรัฐถูกรัฐอื่นผนวกเข้ารวมกับรัฐอื่นมาเป็นประเทศชาติในปัจจุบันอาณาจักรของโบราณรุ่งเรืองมากในอดีตคติความเชื่อศาสนาวิถีชีวิตศิลปกรรมและสิ่งก่อสร้างตามรูปแบบอารยธรรมของพราหมณ์ฮินดูขอมคือกลุ่มคนที่รับความเชื่อเรื่องเทวราชาโดยเชื่อว่าพระมหากษัตริย์คือส่วนหนึ่งของพระอิศวรลัทธิไสยวนิกายหรือพระวิษณุลัทธิไวยพนิกายมีการสร้างปราสาทหินมากมายในสุวรรณภูมิเชื่อว่าบรรพชนของกษัตริย์ราชวงศ์มหิธรปุระนั้นอยู่ที่เมืองพิมายจึงมีการสร้างปราสาทเรียงรายตลอดเส้นทางราชมังคาเป็นอโรคยสารโดยมีสุกตะไลเป็นศูนย์กลางของอโรคยสารพระเจ้าชัยวรมันที่ 7เปลี่ยนมานับถือศาสนาพุทธสุขหาตะไลจึงเป็นที่สถิติของพระภัยสยคุรุพระพุทธเจ้าแพทย์ตามคติของพุทธศาสนามหายานในภาคกลางก็พบปราสาทของพระปรางสามยอดละโวลพบุรีปราสาทเมืองสิงห์กาญจนบุรีวัดมหาธาตุราชบุรีวัดกำแพงแรงเพชรบุรีคนโบราณมีการเปลี่ยนแปลงการนับถือศาสนาจากพราหมณ์ลัทธิไสยวนิกายเป็นไวยพนิกายและต่อมาเป็นศาสนาพุทธภายในปราสาทของเมื่อก่อนมีแต่พระชัยวรมันต่อมาจึงมีพระพุทธรูปปางนาคปกสุวรรณภูมิเป็นชื่อเรียกดินแดนที่มีการกล่าวถึงในคัมภีร์โบราณหลายฉบับในทางพระพุทธศาสนาซึ่งคำว่าสุวรรณภูมินี่มีความหมายว่าแผ่นดินทองดินแดนสุวรรณภูมิจึงแปลว่าดินแดนแห่งทองคำหมายถึงดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์ปรากฏในคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาส่วนมากปรากฏในคัมภีร์ชาดกเรื่องราวที่มีอดีตมายาวนานเช่นมหาชนกชาดกกล่าวถึงพระมหาชนกเดินทางมาค้าขายที่สุวรรณภูมิแต่เรือแตกกลางทะเลในสมัยสังคายนาครั้งที่3ราวพุทธศักราช234พระเจ้าอโศกมหาราชได้ส่งพระธรรมทูตมาเผยแผ่พุทธศาสนาที่สุวรรณภูมิโดยมีพระโสนเถระและพระอุตรเถระเป็นประธานเมื่อท่านมาถึงได้ปราบผีเสื้อสมุทรที่ชอบเบียดเบียนชาวสุวรรณภูมิทำให้ชาวสุวรรณภูมิเลื่อมใสจากนั้นท่านได้แสดงพรหมชาลสูตรตอนปราบผีเสื้อสมุทรท่านได้สวดพระปริตรป้องกันเกาะสุวรรณภูมิไว้จึงมีคำเรียกสุวรรณภูมิอีกชื่อหนึ่งว่าสุวรรณทวีปแปลว่าเกาะทองคือสุวรรณภูมิเป็นดินแดนที่เป็นแผ่นดินใหญ่สุวรรณทวีปคือเกาะที่อยู่ติดกับสุวรรณภูมิในชาดกกล่าวว่าสุวรรณภูมิอยู่ทางทิศตะวันออกของอินเดียเมื่อพิจารณาจากแผนที่โลกจึงน่าจะสันนิษฐานได้ต่อไปว่าสุวรรณภูมิคือส่วนที่เป็นแผ่นดินได้แก่ประเทศพม่าลาวไทยกัมพูชาและมาเลเซียตอนบนส่วนสุวรรณทวีปซึ่งเป็นเกาะได้แก่เกาะชวาสุมาตราอินโดนีเซียตลอดทั้งฟิลิปปินส์และมาเลเซียตอนใต้บางคนอยู่อีสานพูดลาวคิดว่าตนเองเป็นลาวบางคนอยู่ในเมืองกัมโพดพูดเขมรคิดว่าตนเองเป็นเขมรแต่ความจริงคนเหล่านี้ลูกหลานเจนและลูกหลานสยามที่ถูกแยกออกจากกันหลักจากยุคล่าอาณานิคมภาษาเปลี่ยนแปลงกันได้แต่ DNA ไม่เปลี่ยนแปลงมันถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นย้อนหารากเหง้าบรรพบุรุษของตนเองได้